Military sources in Colombia say security forces have killed at least 15. Good morning เพื่อนๆเห็นกล่องที่วางเรียงตรงนั้นไหมนั่นคือนินเพิ่งปล่อยกล่องสุ่มไป5กล่องเป็นกล่องสุ่มที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่นินเคยปล่อยมานะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นินทยอยโละของโละเสื้อผ้าที่นินแบบไม่ได้ใส่เลยทำไปคือไม่ได้แสวงกำไรแต่ต้องการระบายของที่มีอยู่ในตู้นะคะแบ่งปันเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบเสื้อผ้าสไตล์นินเครื่องประดับสไตล์นินหรือว่าชอบเมคอัพหรือสกินแคร์น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนินก็พยายามแบบจัดใส่ในกล่องสุ่มนะคะเพราะว่าเก็บไว้ที่ห้องก็ไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็เดี๋ยวนินจะต้องย้ายคอนโดเร็วๆนี้จะได้ย้ายคอนโดอีกแล้วเชื่อไหมเพื่อนๆว่ามันจะครบปีหนึ่งแล้วอีกประมาณ4เดือนนะคะก็จะหมดสัญญากับที่นี่ก็อยู่ในช่วงกำลังหาคอนโดใหม่ก็เดี๋ยวนินจะปริ้นที่อยู่จัดส่งกล่องสุ่มให้เพื่อนๆนะคะนินทำไปแค่5กล่องเองเพื่อนๆ CF กันไวมากต้องขอบคุณมากๆนะคะเช้านี้นะคะนินแพลนที่จะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวมีเครื่องวางอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของเพิ่มนะคะตอนนี้นินมีกระดูกหมูดอกงิ้วนะคะแล้วก็มีน้ำพริกน้ำเงี้ยวแค่ไปซื้อมะเขือเทศเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ผักเคียงนิดหน่อยนะคะก็เสร็จเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวได้แล้วมาแล้ว Si você disser que isso sabe amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Sou privilegiado, tenho vida igual ao céu e posso apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar comportamento diante música, eu mesmo mentindo e devo argumentar que isto é bossa nova, que isto é muito natural, que você não sabe nem sequer pressente, que os desafinados também têm coração. อร่อยมากน้ำพริกนรกแซ่บกรุบของคุณแม่ซองนี้นะคะคุณแม่เขาเปลี่ยนแคบหมูใหม่เพราะว่าแคบหมูเจ้าเดิมที่คุณแม่เคยใช้อ่ะเขาเลิกขายเพราะว่าแคบหมูขึ้นราคานะคะคุณแม่ก็เลยต้องตามหาแคบหมูเจ้าใหม่แล้วก็ลองทำส่งมาให้นินชิมดูว่าเป็นยังไงอันนี้คุณแม่อิมพอร์ตแคบหมูจากเชียงใหม่เลยเราจะเลือกใช้แคบหมูที่มันน้อยแล้วก็ทอดจนกรอบแล้วก็แห้งนะคะเวลาทานมันก็จะไม่ได้อมน้ำมันมากก็จะได้ความแบบกรุบกรับซึ่งเจ้านี้โอเคเลยนินให้ผ่านนะคะเพราะว่าแคบหมูกรอบมากๆแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยค่ะอร่อยมาก Today we have a new fish cheese in one. What is that? Plus. อันนี้นะเป็นฝักบัวที่เราเพิ่งได้มาใหม่ที่รักคือมันเป็นหัวกรองเว้ยแล้วมันทำให้น้ำที่ไหลออกมา Slowly fills up. So clean the water so you're not getting any muck and dirt into your beautiful face, beautiful claws. Yeah, what are you doing today? Go to my nail Yeah. and take a photo for Shivas and maybe after that I will go to the bank อร่อยอ่ะ Yeah, fine.
ำผึ้ง น้ำผึ้งเหรอ ใช่เวลาฟิงอันนี้ The sandwich matches your face. It's like an avocado eating an avocado. Where have you been Where have I been? What, you mean England? Yeah, 3 months of peace. รอแล่น ตอนนี้นะคะนินกำลังหาฟอนต์ดาวน์โหลดเพื่อทำแบรนด์ของนินค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าการทำแบรนด์หรือการทำการค้าในเชิงพาณิชย์นะคะเราควรที่จะใช้ฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์เพราะว่าถ้าสมมติเราทำแบรนด์ออกไปแล้วเราดาวน์โหลดฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ฟรีต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์อย่างเงี้ยบางตัวนะคะเขาไม่อนุญาตให้ใช้ในเชิงพาณิชย์เราสามารถใช้ในแบบว่าโซเชียลมีเดียได้แต่พอเอาไปใช้ในการค้าขายอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีพวกเรื่องลิขสิทธิ์ในเชิงพาณิชย์เนาะเราก็จะต้องคอนเซิร์ตแล้วก็เช็คดูดีๆอย่างตอนนี้นะคะนินก็มีแพลนที่จะทำแบรนด์ของนินอยู่แล้วนินก็ค่อนข้างซีเรียสเรื่องการเลือกฟอนต์มาใช้มากๆเพราะว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์ที่หลังนะคะทีนี้นินก็เซิร์ชไปเซิร์ชมาค่ะแล้วก็เจอใครนะคะที่ใช้แอปพลิเคชันต่างๆหรือโปรแกรมต่างๆของ Adobe อยู่เนี่ยมีสมัครเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะสมัครเป็นยูเซอร์ของเขาอยู่แล้วก็จ่ายเงินรายเดือนรายปีต่างๆเนี่ยเขามีฟอนต์ให้โหลดฟรีถึง 1,700 ฟอนต์เลยคือสามารถเอาฟอนต์พวกนี้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆคือได้หมดเลยดีมากๆคืออย่างนินเนี่ยนินใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ใช่ไหมคะนินก็ซื้อเป็นลิขสิทธิ์จริงไปเลยใครที่มียูเซอร์กับ Adobe อยู่นะคะเขาก็มีแจกฟอนต์อยู่เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะมันแบบมีฟอนต์สวยๆเยอะเลยถ้าใครที่ใช้ Adobe บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นว่าเราจะต้องดาวน์โหลด Creative Cloud แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปเลยตรง Adobe Font เข้าไปในเว็บไซต์นะคะแล้วมันก็จะขึ้นมาเนี่ยให้เราเลือกฟอนต์ได้เต็มไปหมดเลยแล้วก็หน้าAdobe Font เนี่ยเราสามารถเช็คได้ด้วยว่าสมมติว่าสมมตินะ Backlit Secret ใส่ตัวอย่างเขียนผิดอีกใส่ตัวอย่างลงไปเลยนะคะก็จะขึ้นมาเลยบอกถ้าพิมพ์คำว่า Blacklist Secret Font มันก็จะประมาณนี้นะคะนินก็ดาวน์โหลดไปเยอะมากๆนะคะทีนี้พอมาพูดถึงลิขสิทธิ์ของฟอนต์ต่างๆแล้วว่านินอยากจะพูดถึงลิขสิทธิ์ของเพลงที่ใช้ในคลิปด้วยการใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากใน YouTube เพียงแต่ว่ารายได้จากการลงโฆษณาใน YouTube เนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่กับทางศิลปินหมดเลยนะคะรายได้ที่จะเข้าเราเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเจียดตัดรายได้ของเราทิ้งแล้วก็เอาไปโอนให้ทางศิลปินซึ่งนินก็มองว่าแฟร์นะคะหรือถ้าใครที่ค่อนข้างเป็นกังวลนะคะว่าแบบว่ากลัวผิดลิขสิทธิ์เราอยากได้รายได้จาก YouTube แบบเต็มๆนินก็แนะนำเป็นเว็บไซต์นี้เลยนินจะเข้าไปให้ดูนะคะนี่หน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้อันนี้นินก็เสียเป็นรายปีนะคะนินจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะแล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นซาวด์แบบไหน Spot Action หรือว่าแบบคุณทำงานเกี่ยวกับสายโฟโตกราฟีหรอเขาก็จะแบบคัดมาให้นะคะมีเป็นหลายแคตตากรีเลยเนี่ยสำหรับบล็อกต่างๆนะคะเพลงพวกนี้ก็จะถูกลิขสิทธิ์หมดเลยอาจจะไม่ได้ตรงใจเรา 100% อย่างสำหรับนินรู้สึกว่าเพลงในเนี้ยไม่ตรงใจนิน 100% แต่ก็เอาไว้ใช้กับงานที่ค่อนข้างซีเรียสนะคะเช่นงานที่ลูกค้าจ้างหรือว่างานที่ลูกค้าจะนำวิดีโอของเราไปใช้ต่อในเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยพวกเพลงก็จำเป็นที่จะต้องถูกลิขสิทธิ์ค่ะใช่นะคะที่ทำเป็นพวกแบบบล็อกไลฟ์สไตล์ทั่วไปรีวิวนั่นนี่ไม่ได้เกี่ยวโยงกับเชิงพาณิชย์มากๆนะคะก็ใช้เป็นเพลงที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกรายได้ก็จะเข้าสู่ศิลปินคนนั้นๆนะคะกับเพลงที่เราใช้ของเขานะคะซึ่งนินก็มองว่ามันแฟร์เนาะก็เราใช้เพลงของเขามาใส่ในวอล์กเราก็ควรได้รายได้จากเราไปแค่นั้นเลยเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะอีกสักประมาณ20นาทีนินมีไปทำเล็บร้านประจำของนินนะคะก็คือร้าน Pixie Nail แล้วก็ตอนบ่ายมีถ่ายงานแล้วก็ตอนเย็นมีผู้ชายชวนไปออกเดทนะคะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าเป็นผู้ชายคนไหนที่ชวนเราไปออกเดทกลับมาจากการทำเล็บแล้วค่ะเพื่อนๆสีนี้สวยมากแอบมูเรื่องสีเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์ไม่ควรที่จะใช้
หรือทำอะไรเกี่ยวกับสีแดงเลยเพราะว่าเป็นสีกาลากินีแต่นินชอบอะทำแล้วมันมือสวยอะก็เลยช่างแม่งกาลากินีค่ะนินรับพัสดุขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็กล่องนี้ใหญ่มาเริ่มคือกล่องดอกไม้นินอย่างที่นินบอกไว้เมื่อเช้านะคะวันนี้นินมีงานถ่ายรีวิวค่ะก็เลยจะต้องใช้แบบพร็อพพวกดอกไม้ช่วยหน่อยนะคะก็เลยสั่งดอกไม้มาด้วยคือโจทย์ของงานที่นินได้รับวันนี้นะคะจะต้องเป็นภาพถ่ายที่ mood and tone หรูหราเฉลิมฉลองเซเลบรตใช่ไหมซึ่งแบบบ้านเราก็ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นก็เลยต้องเมคขึ้นมาหน่อยนะคะก็มาดูกันว่านินจะเปลี่ยนบ้านชิปๆของนินให้ดูหรูหราขึ้นไหมเป็นร้านที่นินสั่งประจำนะคะก็คือร้านนานาคอล่าร้านเขาอยู่ที่ปากคลองตลาดเลยแล้วก็สามารถส่ง Grab ให้ด่วนทันใจใช้ได้เลยนะคะก่อนที่จะไปแต่งหน้าแต่งตัวก็หิวข้าวมากเดี๋ยวจะทำกับข้าวกินก่อนนี่นะคะที่นินเซตอัพเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปไปเสร็จแล้วเมื่อกี้นินไม่ได้ถ่ายวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายรูปของนินไว้นะคะเพราะนินยุ่งมากๆก็ให้ดูว่าอันนี้แหละที่นินเซตอัพMeet my date, hot and handsome. Dumpkin. I'm trying to leave for the night that I have been. Truly, I can find me in dreams that you have seen. Never see me right if you wanna feed and lead. I will try and feast. I will try and feast. No matter what they say, yeah. You will freeze if you listen to, yeah. Is it lame if you come on in late? Is it lame if you come on in late? Lay my precious down like that. Oh look, pussies ain't no fault. You can see how it does. Let's go down, down slow. Lay my bitch low. Pussies ain't I don't wanna pick a fight, but we don't see eye to eye. สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะเพื่อนๆหน้านี้ก็คือแบบว่าสุดโทรมแล้วก็ดูป่วยมากๆเพราะว่าเป็นวันแฮงโอเวอร์ของนินในวันวาเลนไทน์งงปะมันควรจะเป็นวันที่เราตื่นมาด้วยความแบบสดใสซับซ่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักแต่ดิฉันตื่นมาด้วยพลังแห่งความแฮงโอเวอร์เพราะว่าเมื่อคืนเป็นงานวันเกิดของน้องวาเลนไทน์นะคะ ไปกินดื่มกันแล้วเสร็จแล้วก็ดื่มหนักไปหน่อยตื่นมาก็คือปวดหัวมากๆแฮงโอเวอร์สุดๆนะคะก็เลยกลายเป็นวันที่ไม่ productive ของนินเลยวิธีการแก้แฮงโอเวอร์ของนินก็คือดื่มน้ำผลไม้เข้าไปเยอะๆเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบวิตามินซีหรือว่าน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้มันเข้ามากระตุ้นทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะคะนี่ก็เพิ่งดื่มน้ำส้มไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือกินชาดำน้ำผึ้งตอนนี้นินกำลังจะปลุกโต๊ะนะคะเพราะว่าดิฉันมีเดทมีแฟนไงเป็นปีที่มีแฟนแล้วก็ต้องไปเดทสิวะเพราะว่าปกติอ่ะจะอยู่กับเพื่อนๆตลอดเลยใช่ไหมช่วงวาเลนไทน์ก็จะปาร์ตี้แต่กินดื่มแต
แตกออกไปเที่ยวผับไปเต้นแตกๆตามสไตล์สาวโสดนะคะแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าเฮ้ยฉันมีแฟนว่ะแกแต่ว่าเดทของนินสเปเชียลมากๆชวนแฟนไปเดทที่ร้านเบอร์เกอร์เป็นคนชอบกินไงทุกคนแล้วก็ร้านเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยเป็นร้านโปรดของเราสองคนนินก็กำลังจองโต๊ะเวอร์ปะอีร้านเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยมีการจองโต๊ะออนไลน์ได้ด้วยจองโต๊ะเรียบร้อยแล้วแต่ไปทำตัวเองให้มันแบบตื่นสักทีปวดหัวทุกคนคะนินเลือกเสื้อผ้าลงตัวแล้วหลังจากเปลี่ยนไป 3-4-5 ชุดนะคะเป็นช่วงที่นินเบื่อเสื้อผ้าในตู้ตัวเองมากๆเพราะว่านินไม่ได้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่ๆเลยแล้วก็พยายามใส่ของเก่าที่มีอยู่ในตู้นะคะแล้วก็เป็นเบื่อมีคนกลับมาบ้านแล้ว Hello boyfriend อุ๊ยWhy you so cute อ่ะขอบคุณครับ Thank you น่ารักไม่ได้รู้มาก่อนว่าชีจะถือช่อดอกไม้เข้ามานะคะ สีปัดแก้มที่นินใช้นะคะ ก็ของแบรนด์กิโกะค่ะ สีสวยอ่ะทุกคนคือเป็นการปัดแก้มให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเขินนะเขินไว้ก่อนเลยผู้ชายยังไม่ได้ทำอะไรให้เราเขินอายเราก็เขินไว้ก่อนเลย This is the hard part, you know, that doing mascara. So if you practice like this, then next time it will just be easy. Can you hear that crispy? Oh my gosh. Oh my gosh.